โดนทุบเหรอดีนะที่ไม่โดนเลยอ่ะใครทำร้ายหนูไปดูกล้องวงจรปิดหาโดนทุบทำไมไม่รู้ใครทำค่ะหนูไม่ได้ทำนะใครทำค่าตัวเนยเลยลงมาดีโดนหักค่าตัวโอเคใช่ไหมไปดูกล้องวงจรปิดก่อนนะเนยค่ะไม่ต้องไปดูกล้องวงจรปิดหรอกค่ะเดี๋ยวเจ๊จะช่วยย้อนเทปไปดูให้เองโปรยดอกไม้แรงซะจนเสื้อสะบัดไปโดนทุบเนยคะชัดไหมคะว่าใครทำ